โดมตากปลาของมหาวิทยาลัยเทคนิคที่ส่งเสริมให้ชุมชนได้มีปลาเค็มที่สะอาดและมีปลาที่ไม่ต้องติดปลอดสารเคมีด้วยมีประโยชน์กับชุมชนมากค่ะขอขอบคุณอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคนิคอาจารย์ชันชัยแหวหูและเจ้าของทุนที่มอบเครื่องตากปลานี้มาด้วยค่ะทำให้ชุมชนได้มีรายได้เสริมทุกคนในชุมชนมาตากได้หมดเลยค่ะเป็นรายได้เสริมและสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ